할렐루야. 할렐루야. 사랑하고 축복합니다. ก็รักและอวยพรซึ่งกันและกันนะครับ 우리 서로 사랑하고 축복합니다. 인사 나누시기 ขอให้ 바랍니다. เราอวยพรและทักทายซึ่งกันและกันโดยใช้คำนี้ว่าขอพระเจ้าทรงอวยพระพรมากมายและฉันรักคุณด้วยหนึ่งสองสามนะครับ ขอให้พระเจ้าทรงอวยพรมากมายและฉันรักคุณด้วยขอพระเจ้าทรงอวยพรมากมายและฉันรักคุณด้วย 예, 오늘 사케오 성도들과 하나님의 말씀을 나누기 위해서 준비된 말씀은 시편 119편 25절로 32절 말씀. 내 마음 만져 주소서. ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันในพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อที่25ถึง32ในหัวข้อขอสัมผัสจิตใจของข้า 살아가면서 기쁜 날도 있고 행복한 날도 있고 또한 이제 살만 날도 있고 또한 힘들고 고달픈 날도 있습니다. ที่จริงแล้วในการดำเนินชีวิตของเราก็มีบางเวลาที่มีความชื่นชมยินดีมากมีความสุขมากแต่บางเวลาก็มีอะไรครับความทุกข์ใจและเหนื่อยด้วย 지금 우리 사교육 성도들은 어떤 삶을 살고 있는가 한번 생각해 보시기를 พี่น้อง 바랍니다. ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่ก็เป็นอย่างไรบ้างครับมีความสุขหรือมีความทุกข์ใจในชีวิตของท่าน 행복한 삶을 살고 있는지 아니면 고달프고 정말로 괴로운 삶을 살고 있는지 ในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ก็พี่น้องทุกท่านมีความสุขไหมครับหรือมีความทุกข์ใจหรือเหนื่อยไหมครับ 오늘 시편 119편을 통해서 이제 생각할 때에 성경에서 가장 긴 절을 가지고 있는 말씀입니다. สดุดีบทที่119ก็มีก็ข้อยาวเกินไป 오늘 시인은 이 긴 말씀을 통해서 이제 고통당했던 일들과 또한 행복한 일들을 말씀하고 있습니다. ในประธรรมสดุดีบทที่119กล่าวถึงสิ่งที่มีความสุขและสิ่งที่มีความทุกข์ใจด้วย 오늘 특별히 본문 말씀을 보면 시인이 겪었던 심적 고난에 대해서 진솔하게 고백을 하고 โด 있습니다. ยเฉพาะอย่างยิ่งในพระธรรมตอนในวันนี้ข้อที่25ถึง32แสดงให้เห็นว่าผู้เขียนก็สารภาพสิ่งที่ได้เกิดขึ้นมาสำหรับเรื่องมีความสุขหรือเหนื่อยความทุกข์ใจด้วย 시인 자신이 겪었던 심적 고통과 아픔을 두 가지로 표현하고 있습니다. เขามีความเจ็บปวดฝ่ายวิญญาณแต่เขาได้บอกก็ด้วยสองอย่าง 25절 말씀에 보면 내 영혼이 진토에 붙어 싸우니라고 말씀합니다. ข้อที่25ได้กล่าวไว้ว่าจิตใจของข้าพระองค์ก็ติดผงคดี 28절에서 보면 나의 영혼이 눌림으로 말미암아 녹사오니라고 ข้อ 말씀합니다. ที่18ได้กล่าวไว้ว่าข้าพระองค์ร้องไห้ด้วยความโศก 여기서 이제 말하고 있는 진토는 진흙이라고 말합니다. ข้อที่15ก็ได้กล่าวไว้ว่าก็ติดผงคดีแต่ว่าผงคดีมีความหมายว่าชี้ถึงโคลนครับ 자신의 모든 것이 진흙탕에 빠져 있는 것처럼 절망적인 상태를 말하고 มั 있습니다. นแสดงให้เห็นว่าสภาพของเขาก็คือชีวิตของเขาทั้งหมดก็ติดโคลนอยู่เลย 우리가 한번 상상해 ขอ 보면 ให้เราจินตนาการดู 온몸이 진흙탕에 빠져서 꼼짝할 수 없는 것처럼 자신의 마음이 절망적인 속에 빠져 있다고 하는 것을 표현하고 있습니다. ถ้าพี่น้องท่านทั้งหลายก็ร่างกายของพี่น้องทุกท่านก็ติดโคลนถ้าอย่างนั้นก็ออกจากโคลนได้ไหมครับไม่ได้ 정말 힘들고 괴로운 이런 그 삶을 살고 있다라고 고백을 하고 ส 있습니다. ภาพจิตใจของเขาก็เหมือนเป็นนี้นะครับก็เหนื่อยมากเลย 또 하나는 그 마음의 질병 때문에 모든 것이 녹아내리는 듯 힘들고 정말로 힘쓸 수 없는 이런 그 모습을 표현하고 แล้ว 있습니다. ก็อีกอันหนึ่งว่าข้อที่28ก็ได้กล่าวไว้ว่าข้าพระองค์ร้องไห้ด้วยความโศกก็เลยทำอะไรไม่ได้เลย 눌림이라고 하는 것은 자신의 힘으로는 제어할 수 없는 큰 힘, 자신의 힘으로 어찌할 수 없는 이런 그 상황이라고 고백을 하고 มัน 있습니다. แสดงให้เห็นว่าถ้าเรา
ติดความโศกเศร้าเยอะมากถ้าอย่างนั้นเรามีกำลังไม่ได้เลย เราไม่มีกำลังเราหมดหวังเลยก็เลยทำไม่ได้เลย 무엇이 이 시인을 진흙에 빠뜨렸을까요? อะไรทำให้เขาติดโคลน 시인을 짓누르는 정체는 무엇일까요? อะไรทำให้เขาตกอยู่ในความโศกเศร้ามาก 오늘 사교의 성도 여러분은 이런 그 상태의 이런 모습을 경험해 본 적은 없는지요? ไม่ทราบว่าพี่น้องทุกท่านเคยมีประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่าครับ 그런 괴로운 상황 가운데 있을 때에 어떻게 탈출을 하셨는가? ท่ามกลางความโศกเศร้านี้หรือก็ความทุกข์ใจนี้ ก็พี่น้องก็หลุดพ้นจากสิ่งแวดล้อมนี้ได้อย่างไร 오늘 시인은 진토와 진눌림에 이제 가두어버린 그것은 바로 하나님을 떠난 삶, 거짓된 행위, 죄라고 고백을 하고 สา 있습니다. เหตุที่เขาติดโคลนและตกอยู่ในความโศกเศร้า ก็มันแสดงให้เห็นว่าก็การที่ห่างไกลจากพระเจ้า 오늘 29절 말씀해 보는 거짓 행위를 내게서 떠나게 하소서라고 고백을 합니다. ข้อที่29ได้กล่าวไว้ว่าขอทรงให้ทางเทียมเท็จห่างไกลจากข้าพระองค์ครับ 자신의 괴로움의 정체를 진솔하게 고백하고 있는 모습입니다. มันแสดงให้เห็นว่าเขาสารภาพสภาพของตัวเองก็ให้ชัดเจนก็ยังซื่อตรงครับ 하나님을 떠난 자들의 모든 행위는 바른 것 같지만 ที่จริงแล้วแสดงว่าคนที่ห่างไกลจากพระเจ้าเนี่ยก็ถูกครับผม 헤어나올 수 없는 진토에 빠진 자이며 또 악의 세력에 거짓 세력에 사탄의 세력에 눌려 있는 자를 말씀하고 แต่ว่า 있습니다. ที่จริงแล้วสภาพของคนที่ห่างไกลจากพระเจ้าเนี่ยก็ติดเหมือนติดโคลนและตกอยู่ในความโศกเศร้าครับ 이들은 스스로 진토에서 나오지 못하면서 눌림에서 벗어날 수 없다라고 말씀을 พว 합니다. กเขาหลุดพ้นจากการติดโคลนและความโศกเศร้าได้ไม่ได้ด้วยตัวเองครับ 바로 하나님을 떠난 인간은 겪어야 할 어찌할 수 없는 이런 그 현실을 그대로 드러내고 있습니다. ที่จริงแล้วเนี่ยถ้านอกจากพระเจ้าถ้านอกจากพระคุณของพระองค์ก็เราเอาชนะไม่ได้เลย 그러면 진토와 같은 처지와 진림에서 벗어날 수 있는 길은 없을까요? ถ้าอย่างนั้นมีหนทางที่จะสามารถหลุดพ้นจากการติดโคลนหรือความโศกเศร้ามีไหมครับ 그 길이 있다고 분명히 오늘 성경을 통해서 우리에게 말씀하고 ในพระคัม 있습니다. ภีร์บอกว่ามีอยู่แน่นอน 바로 오늘 본문 시편 119편 25절로 23절 말씀에서 고백을 하고 있습니다. ในพระธรรมตอนในวันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับ 시인 자신이 겪은 진토와 같은 현실과 짓눌림에서 벗어날 수 있다고 하는 것을 분명하게 우리에게 가르쳐 주고 ในพระธรร 있습니다. มตอนในวันนี้ก็สอนให้ชัดเจนว่าเราจะสามารถหลุดพ้นจากการติดโคลนและความโศกเศร้าได้ 오늘 32절 말씀에 보면 주께서 내 마음을 넓혀 주시며라고 고백을 하고 ข้อที่ 있습니다. 32ได้กล่าวไว้ว่าพระองค์ทรงขยายความเข้าใจของข้าพระองค์ครับ 거짓 행위와 세상적인 방법으로 살면서 이제 나밖에 모르고 ถ้าเราติดตามทางเทียมเท็จและก็ถ้าเราติดตามวิธีแห่งโลกถ้าอย่างนั้นก็เราใกล้เป็นเห็นแก่ตัวเลย 돈밖에 모르고 세상 것밖에 모르던 자신의 마음을 예수님에게 넓혀달라 내 마음을 넓혀달라 고백을 하고 ถ้า 있습니다. งั้นเราก็รู้แต่เงินทองเราก็รู้แต่ตัวเองเราก็รู้แต่ความโลภแต่เขาก็ขอทูลพระองค์ว่าพระองค์ทรงขยายความเข้าใจของข้าพระองค์ 바로 시인이 고백한 것은 진토와 눌림에 있어서는 바로 이제 세상적인 삶을 살면 어쩔 수 없는 상황 가운데 이르게 된다라고 말씀합니다. ที่จริงแล้วถ้าเราติดกับโลกถ้าเราติดตามกระแสของโลกไปถ้าอย่างนั้นเราก็กลายห
ห่างไกลจากพระเจ้าแน่นอน 그래서 이제 시인은 내 마음을 넓혀 주소서라고 주님께 세상 모든 것에서 이제 벗어날 수 있도록 내 마음을 만져 주소서라고 말씀하고 เพราะฉะ 있습니다. นั้นผู้เขียนในสดุดีบทที่119ก็ขอทูลพระองค์ว่าขอพระองค์ทรงขยายความเข้าใจของข้าพระองค์ซึ่งขอสัมผัสจิตใจของข้า 주님께서 내 마음을 만져 주시면 เมื่อพระองค์ทรงสัมผัสจิตใจของข้า 나는 진토와 같은 삶에서 짓눌림에 억눌림에서 완전히 자유할 수 있다고 말씀을 하고 ข้า 있습니다. พระองค์สามารถหลุดพ้นจากชีวิตเหมือนการติดโคลนและตกอยู่ในความโศกเศร้า 예수 안에서는 참된 삶을 살아갈 수 있는 복된 자가 될 수 있다는 사실을 믿으시기를 주님의 이름으로 มัน 축원합니다. แสดงให้เห็นว่าพี่น้องทั้งหลายจงเชื่อมันว่าถ้าชีวิตของเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ถ้าอย่างนั้นเราหลุดพ้นจากการติดโคลนและความโศกเศร้าได้ 주님께서 우리의 마음을 만져 주십니다. พระองค์ทรงสัมผัสจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย 오늘 26절 말씀에 보면 거짓된 자들의 행위를 고백하면 회복을 구하는 자를 만져 주신다라고 말씀하고 있습니다. 26절 우리 한번 봅니다. ให้เรามาดูข้อที่26นะครับ1 2 3นะครับ100บทที่119แล้วข้อที่26นะครับข้อที่26ครับข้าพระองค์ได้ทูลถึงการของข้าพระองค์และพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ 시인은 주님께 자신을 어루만져 주시도록 내가 나의 행위를 아뢰었다라고 고백을 합니다. ก็ผู้เขียนก็ได้บอกว่าข้าพระองค์ได้ทูลถึงทางของข้าพระองค์เพราะเพื่อให้พระองค์ทรงสัมผัสจิตใจของข้าพระองค์ 시인이 고백한 것은 나의 행위는 하나님을 떠났던 시간 동안 행했던 모든 것을 말하고 있습니다. เขาสารภาพต่อพระเจ้าว่าการกระทำของข้าพระองค์ก็คือการที่ไกลห่างจากพระเจ้าในอดีตครับ 하나님을 떠난 시간에 겪었던 아픔과 상처를 그리고 죄에 이제 참 빠져 있는 이런 그 모습을 그대로 고백하고 회개하는 모습을 말씀하고 ใน 있습니다. เวลานั้นก็เขาติดกับโลกนะครับก็เลยเขาสารภาพบาปตอนนี้ครับ 주님께서 시인의 마음을 만져주시고 회복해 주셨다고 분명히 고백하고 있습니다. เขาสารภาพต่อพระเจ้าให้ชัดเจนว่าพระองค์ทรงสัมผัสจิตใจของข้าพระองค์แน่นอน 나의 거짓된 행위를 주님 앞에 진솔하게 고백하면 회복의 은혜가 임하는 줄 믿으시기를 주님의 이름으로 ถ้าเรา 축원합니다. สารภาพบาปแต่พระเจ้ายังสัตย์ซื่องั้นพระองค์ทรงสัมผัสจิตใจของเราแล้วก็จิตวิญญาณของเราก็รื้อฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับ 29절에서는 뭐라고 말씀하고 있느냐? 은혜를 갈망할 때에 주님께서 내 마음을 만져 주신다라고 แล้ว 말씀합니다. ก็ข้อที่29ได้กล่าวไว้ว่าขอทรงให้ทางเทียมเท็จห่างไกลจากข้าพระองค์และขอทรงพระกรุณาสอนธรรมบัญญัติของพระองค์แก่ข้าพระองค์ครับ 하나님의 손길은 은혜라는 방법으로 우리에게 임하십니다. ที่จริงแล้วพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราโดยผ่านทางพระบุญของพระเจ้า 은혜는 하나님께 각 개인에게 나타나시는 하나님의 임재입니다. พระคุณของพระองค์มีความหมายว่าอะไร ก็คือพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราครับ 하나님의 은혜가 우리를 만져주시는 손길입니다. พระคุณของพระองค์คือพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ทรงสัมผัสจิตใจของเรา 하나님의 손길은 은혜 받은 자를 진토와 진눌림에서 일어설 수 있도록 하십니다. ถ้าเรามีพระคุณของพระองค์ถ้าเราเต็มล้นด้วยพระคุณของพระองค์เราสามารถหลุดพ้นจากการติดโคลนและความโศกเศร้าครับ 이 하나님의 은혜 바로 임재하는 말씀 안에서 우리에게 임하십니다. ก็ถ้าอย่างนั้นพระคุณของพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราทั้งหลายได้อย่างไร
โดยอะไรโดยผ่านทางพระวจนะคำของพระองค์ครับ 그래서 시인은 말씀으로 자신을 만져 주시기를 이제 만져 주심을 알았기에 25절에서 말씀대로 나를 살아나게 하소서 28절에서 주의 말씀대로 나를 세우소서라고 고백을 합니다. เพราะฉะนั้นผู้เขียนในสดุดีบทที่119ก็รู้ได้เร็วว่าโดยผ่านทางพระวจนะคำของพระองค์พระองค์ทรงสัมผัสจิตใจของข้าพระองค์ก็เลยข้อที่25กับข้อที่21ก็เขาก็สารภาพได้แบบนี้ครับ 우리는 말씀으로 은혜를 받아야 살아날 수가 있습니다. เราจะต้องได้รับพระพรของพระองค์โดยผ่านทางพระวจนะคำของพระองค์ครับ 말씀으로 은혜를 받을 때 회복의 역사가 나타납니다. โดยผ่านทางพระวจนะคำของพระองค์จิตวิญญาณของเราก็ขึ้นมาใหม่ได้ครับ 은혜를 받을 때 모든 세상적인 것에서 일어설 수가 있습니다. ถ้าเราได้รับพระคุณของพระเจ้าถ้าเราได้รับพระคุณของพระองค์โดยผ่านทางพระธรรมของพระวจนะคำของพระองค์เราจะสามารถยืนขึ้นได้ 은혜를 받아야 기쁨과 자유를 누릴 수가 있습니다. ถ้าเราได้รับพระคุณของพระองค์เรามีเสรีภาพแท้ได้ 우리는 은혜를 갈망하는 가운데 하나님께서 만져주시는 은혜를 힘입을 수 있는 축복이 있기를 주님의 이름으로 เรา 축원합니다. จะต้องแสวงหาพระคุณของพระองค์แล้วเราจะต้องทูลขอพระองค์ว่าขอพระองค์ทรงสัมผัสจิตใจของข้าพระองค์ 내 마음을 만져주시는 말씀 앞으로 달려 나와야 เรา 됩니다. จะต้องวิ่งไปต่อหน้าพระวจนะคำของพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงสัมผัสจิตใจของเรา 제가 말씀을 준비하면서 우리 사교회 성도들이 오늘 주예전에 모두가 다 달려 나오기를 간절히 소원하며 기도했습니다. เมื่อเวลาอาจารย์ฮานก็เตรียมคำเทศนาในวันนี้แล้วก็อธิษฐานว่าขอพระองค์ทรงนำย่างเท้าสมาชิกเราทุกท่านไม่เว้นสักคนหนึ่งให้มาร่วมนมัสการ 말씀을 사모하며 말씀 앞으로 달려 나오는 성도들이 되는 것을 보기를 원했습니다. ก็อาจารย์ฮานก็อยากเห็นให้สมาชิกเราทุกท่านปรารถนาพระคุณของพระองค์ปรารถนาพระวจนะคำของพระองค์ก็เลยวิ่งมาร่วมนมัสการ 오늘 많은 성도들 나온 것을 저는 하나님 앞에 기도한 기도의 응답이라고 믿습니다. ก็วันนี้ก็เกือบคนทุกคนก็มาร่วมนมัสการอาจารย์ฮานก็เลยขอบคุณพระเจ้าแล้วเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงตอบให้ 오늘 시인은 말씀을 통해서 우리에게 가르쳐주고 있는 것은 32절에 보면 내가 주의 계명의 길로 달려가리이다 라고 พระ 말씀합니다. ธรรมตนในวันนี้สอนให้เราว่า 네, 32절. ข้อที่32ให้เราอ่านพร้อมกันนะครับ1 2 3นะครับข้าพระองค์จะวิ่งในทางแห่งพระบัญญัติของพระองค์เพราะพระองค์ทรงขยายความเข้าใจของข้าพระองค์ 주의 말씀 앞으로 달려 나오면 เมื่อเราวิ่งในทางแห่งพระบัญญัติของพระองค์ 나를 시간마다 나의 마음을 만져주시는 놀라운 은혜가 임합니다. ทุกวันทุกเวลาทุกขณะก็พระเจ้าทรงสัมผัสจิตใจของเราแน่นอน 말씀으로 만져주시고 말씀으로 살아갈 수 있도록 พระ 축복하십니다. เจ้าทรงสัมผัสจิตใจของเราโดยผ่านทางพระวจนะคำของพระองค์แล้วพระเจ้าทรงทำให้เรายืนขึ้นได้ในชีวิตของเรา 그러므로 우리는 시인을 통해서 가르쳐주고 있는 것은 말씀을 배워야 한다라고 26절에서 말씀하고 เพราะฉะ 있습니다. นั้นในพระธรรมตอนในวันนี้สอนให้เราให้ชัดเจนว่าข้อที่26ได้กล่าวไว้ว่าเราจะต้องเรียนพระวจนะคำของพระองค์ 사교회 교회 아자는 하나님의 말씀을 열심으로 가르치는 열심히 있는 것을 저는 보았습니다. ก็อาจารย์ฮานก็ได้เข้าใจแล้วได้เห็นอาจารย์ไมตรีว่าก็ให้ตั้งใจพยายามสอนพระวจนะคำของพระองค์ให้กับสมาชิกเราทุกท่าน 가르쳐줌을 받는 심령으로 배우기를 원하는 심령 되어질 때 우리의 마음을 만져주시는 은혜를 힘입게 되어집니다. เพราะฉะนั้นขอให้เราทุกท่านก็ตั้งใจพยายามก็ศึกษาพระคัมภีร์ศึกษาพระวจนะคำของพระองค์งั้นพระเจ้าทรงสัมผัสจิตใจแต่ละคนแน่นอนครับ 하나님의 말씀은 늘 깨달음이 있어야 됩니다. ก็ถ้าเราฟังพระวจนะคำของพระองค์ถ้าเราศึกษาพระวจนะคำของพระองค์ทางอย่างนั้นเราจะต้องเข้าใจเราจะต้องตรึกตรองครับ 오늘 본문 27절에서 다윗 시인은
깨달음을 통해서 너무 이제 많은 것을 깨달았다라고 고백을 하고 ข้อ 있습니다. ที่ 27 ก็ได้กล่าวไว้ว่าข้าพระองค์จะตรึกตรองถึงการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์โดยผ่านทางพระวจนะธรรมของพระเจ้านะครับ 말씀을 통해서 깨닫는 사람은 비전과 꿈이 있습니다. ถ้าเราตรึกตรองถึงธรรมบัญญัติของพระองค์พระวจนะธรรมของพระองค์งั้นเราจะสามารถมีนิมิตที่มาจากพระองค์ได้ 또한 이제 다윗은 시인은 뭐라고 말씀하고 있냐면 말씀에 매달렸다라고 31절에서 말씀하고 แล้ 있습니다. วก็ข้อที่31ได้กล่าวไว้ว่าข้าพระองค์ผูกพันอยู่กับพระโอวาทของพระองค์นะครับ 이 하나님의 말씀에 매어달리는 간절한 심령을 우리는 가져야 됩니다. เราจะต้องผูกพันอยู่กับพระโอวาทพระวจนะธรรมของพระองค์ทุกวันทุกเวลา 제가 군에 나가서 군 생활할 때 하나님의 말씀을 배우고자 한 적이 있었습니다. ก็ในสมัยโบราณจริงๆในสมัยโบราณก็เมื่อเวลาอาจารย์ฮานก็อยู่ในกองทัพนะครับทหารเป็นทหารครับ 말씀을 매달려 보려고 어떤 일을 했느냐? แต่ตอนนั้นก็อยากจะก็อ่านพระคัมภีร์ก็เลยทำอะไรบ้างครับ 군에서 저는 차량을 정비하는 정비사였습니다. ที่จริงแล้วในกองทัพทหารนะครับ ก็ตำแหน่งของอาจารย์ฮานก็เป็นช่างซ่อมรถนะครับ 그래서 지금도 차 소리를 들으면 어디가 고장난 것을 잘 알 수 있습니다. เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อาจารย์ฮานก็ได้ยินฟังก็เสียงรถนะครับถ้าอย่างนั้นก็รู้ได้ว่าโอ้ยส่วนไหนก็เสียส่วนไหนก็เสีย 그때 저는 군에서 이 말씀을 이제 말씀에 매달리기 위해서 큰 트럭 밑에서 이제 책을 성경을 보기 ที่ 시작했습니다. จริงแล้วชีวิตทหารก็ไม่มีเสรีภาพไม่มีอิสระใช่ไหมครับก็แปลว่าก็อยากเห็นพระคัมภีร์อยากอ่านพระคัมภีร์ก็เลยก็อยู่ใต้ลูกพ่วงก็ใหญ่แล้วก็อ่านพระคัมภีร์ 성경을 보다가 손님 와서가 한상병 뭐해? 그러면 저는 성경을 보는 가운데 성경은 딱 숨겨놓고 차고 칩니다 그랬습니다. แล้วก็เมื่ออ่านพระคัมภีร์เนี่ยก็รุ่นพี่ก็ได้บอกว่าโอ๊ยอาจารย์ฮานก็ทำอะไรอ่ะถ้าอย่างนั้นก็อาจารย์ฮานก็ซ่อนพระคัมภีร์ไว้ติดลูกพ่วงเนี่ยแล้วก็โอ๊ยตอนนี้ก็กำลังซ่อนอยู่ 하나님의 말씀에 매달리면 하나님께서 놀라운 은혜를 부어 ถ้า 주십니다. เราผูกพันกับพระโอวาทของพระเจ้าทรงสำเร็จการอัศจรรย์ให้กับท่าน 회복의 은혜를 우리 하나님께서 주십니다. แล้วพระเจ้าทรงทำให้เราฟื้นฟูได้ 하나님께서 우리의 마음을 만져주시는 기적을 체험할 수 พ 있습니다. ระเจ้าทรงสัมผัสจิตใจของเราแน่นอน 사랑하는 사교우 성도 여러분, ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านที่รักนะครับ 사실 우리의 삶도 고단하고 힘든 삶이 있습니다. ที่จริงแล้วในการดำเนินชีวิตของเราก็มีแต่ความสุขไหมครับไม่ใช่ก็มีความทุกข์ใจเหนื่อยด้วย 우리가 살면서 아플 때도 있고 말로 표현할 수 없는 상처를 안고 살아갈 때도 บาง 있습니다. เวลาก็โอยปวดมากแล้วก็บางเวลาก็มีจิตใจที่ชอกช้ำมากบางเวลาก็ความทุกข์ใจเดือดร้อนด้วย 우리도 시인처럼 진토와 진눌림의 경험한 삶을 살기도 합니다. ที่จริงแล้วชีวิตของเราก็เป็นเหมือนผู้เขียนในสดุดีบทที่119ก็ที่ติดกันที่ติดโคลน 내 마음이 힘들고 지친 까닭이 누구를 이제 돌아볼 여유도 없습니다. ที่จริงแล้วเราเหนื่อยมากเราทุกข์ใจมากถ้าอย่างนั้นเราก็ดูแลผู้อื่นได้ไหมครับไม่ได้เลย 하루하루로 견디기 힘든 이런 그 두려움 속에 살아갈 수밖에 ที่ 없습니다. จริงแล้วอดทนทุกวันไม่ไหว 이유라도 알면 좀 더 이제 참 나은 이런 그 삶을 위해서 몸부림칠 텐데 이유도 사실 모를 때가 참 많이 ถ้า 있습니다. เรารู้สาเหตุก็ทำไมก็ถึงขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นก็เราจะสามารถแก้ปัญหาได้แต่ว่าเราไม่รู้สาเหตุก็เลยโอ้ยทำยังไงดีแค่นี้
어찌할 수 없는 이런 그 상황, 괴로운 상황 가운데 하루하루를 지낼 때가 참 많이 ในส 있습니다. ถานการณ์แบบนี้ก็เราก็อยู่เรื่อย 그래서 모든 것이 다 귀찮고 비전도 소망도 없이 좌절 속에 빠질 수밖에 ๆ 없습니다. เพราะฉะนั้นก็หมดกำลังหมดหวังก็เลยก็รำคาญเรื่อย 이럴 수도 없고 저럴 수도 없는 이런 그 상황에 처할 때도 있습니다. ๆทำอะไรไม่ได้เลย 우리는 다 정도의 차이는 있지만 삶을 이제 반복하다 보면 참 좌절과 절망 속에 빠질 수밖에 ที่จริง 없습니다. แล้วชีวิตของมนุษย์เราทุกท่านไม่เว้นสักคนหนึ่งก็บางเวลาก็ต้องมีความทุกข์ใจแล้วเหนื่อยด้วย 마음의 모든 무거운 짐을 벗어버리고 자유롭게 살기를 원하는 것이 우리의 마음입니다. ที่จริงแล้วถ้าอย่างนั้นในขณะนั้นก็เราอยากจะหลุดพ้นจากความทุกข์ใจแน่นอน 소망적이고 비전과 꿈을 갖고 살아갈 수 있는 길은 반드시 성경을 통해서 우리에게 가르쳐주고 있습니다. แต่ว่าเพื่อที่จะเรามีความหวังเรามีกำลังที่มาจากพระองค์ก็พระองค์ทรงสอนให้ชัดเจนครับ 바로 그 방법은 예수님밖에 없다라고 พระองค์ทร 말씀합니다. งสอนให้ชัดเจนว่ามีแต่ทางเดียวก็คือพระเยซูคริสต์ครับ 내 마음을 예수님께서 내 마음을 만져주시면 나도 괴로운 인생으로 살지 않고 행복한 삶을 살 수 있습니다. เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงสัมผัสจิตใจของเราทั้งหลายถ้าอย่างนั้นเราได้สามารถมีความหวังและกำลังเท่า 예수 외에는 내 마음을 만져줄 자가 이 세상엔 없습니다. นอกจากพระเยซูคริสต์ไม่มีผู้ใดๆที่สัมผัสจิตใจของเราเลย 예수님이 아니면 어느 것도 위로를 받을 수가 น 없습니다. อกจากพระเยซูคริสต์ก็เราไม่สามารถได้รับการโยมปลองใจ 오늘 주님께서 나를 만져 주시는 날이라고 확실하게 믿으시기를 주님의 이름으로 ข้าพ 축원합니다. เจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอให้พี่น้องทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงสัมผัสจิตใจของข้าพ 오늘 เจ้า 주의 전에 나온 모든 신녀들 주님께서 만져주시기를 간절히 주님의 이름으로 ข้าพ 소원합니다. เจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ขอให้พระองค์ทรงสัมผัสจิตใจของพี่น้องทุกท่านในวันนี้ 오늘 나를 만져주시려고 이제 나를 찾아오시는 주님이 계시다는 사실을 믿으시기를 바랍니다. ขอพระองค์ขอให้พี่น้องทุกท่าน จงเชื่อมั่นใจว่า พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราแน่นอน 주님께 나의 마음을 내려놓으시기를 바랍니다. ขอให้พี่น้องทุกท่าน วางจิตใจของข้าพระองค์ จิตใจของเราไว้ลงไว้กับพระเจ้า 있는 그대로 내놓으시면 됩니다. ขอให้พี่น้องทุกท่าน วางทุกสิ่งทุกอย่างลงไว้กับพระเจ้า 주님께서는 모든 것을 다 알고 계시기 때문에 솔직하게 내려놓을 것을 기뻐하고 เพราะ 계십니다. ว่าพระเจ้าทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับพี่น้องทุกท่าน ก็เลยพระเจ้าทรงอยากให้พี่น้องวางทุกสิ่งทุกอย่างลงไว้กับพระเจ้า 주님은 절대로 유면하지 아니하시고 우리의 마음을 만져주시는 은혜가 임하게 됩니다. เพราะฉะนั้นไม่ต้องโกหกกับพระเจ้าเลย ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงสัมผัสจิตใจของ 내 마음을 만져주시면 회복과 치유의 역사가 나타납니다. เมื่อพระเจ้าทรงสัมผัสจิตใจพี่น้องนะครับ ถ้าอย่างนั้นจิตใจของพี่น้องก็หรือฟื้นได้ 오늘 내 모습 이대로 나를 만져주소서. ขอพระองค์ทรงสัมผัสจิตใจของข้าพระองค์ 나를 살려주소서. ขอพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอด 예수님의 치유와 회복을 통해서 행복한 삶을 사는 귀한 성도들이 되시기를 주님의 이름으로 ข้า 축원합니다. พเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ขอให้พี่น้องทุกท่านมีแต่ความสุขที่มาจากพระองค์โดยการทรงสัมผัสจิตใจของพี่น้องครับ 말씀으로 회복된 자는 진토와 짓눌림을 당하지 않습니다. ถ้าเราหรือฟื้นโดยผ่านทางพระวจนะคำของพระองค์ ถ้าอย่างนั้นเราจะสามารถหลุดพ้นจากการติดโคลนและความโศกเศร้าเลย 말씀으로 계속해서 나를 세워가시기를 바랍니다. ขอให้พี่น้องทุกท่านสร้างตัวเราเองโดยผ่านทางพระวจนะคำของพระเจ้า 은혜를 사모하고 은혜로 세워지는 놀라운 은혜를 체험하시기를 바랍니다. ขอให้พี่น้องก็ให้มีประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงสำแดงการอัศจรรย์ให้กับพี่น้องในชีวิตของพี่น้องครับ
은혜를 사모하는 자는 말씀을 향하여 달려가는 자입니다. ถ้าเราปรารถนาพระคุณของพระองค์ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องวิ่งไปหาพระวจนะคำของพระองค์ 모든 괴로움과 진들을 위해서 이제 노임을 받고 주님께서 만져주신 은혜를 체험하는 기적의 역사가 나타납니다. ถ้าอย่างนั้นก็พระเจ้าทรงเกิดการอัศจรรย์ให้กับเรา 주님께서 주님의 만져주심의 은혜를 사모하는 자들에게 주시는 하나님의 귀한 축복이 있습니다. ถ้าเราปรารถนาพระคุณของพระองค์นะพระเจ้าทรงไว้พระพรให้กับเราทั้งหลายแน่นอนนะครับ 세상을 두렵지 않는 은혜의 복을 받게 ก็ 됩니다. คือเราจะได้รับการไว้พระพรอย่างที่เราไม่กลัวโลกนี้ 내일의 비전과 꿈을 가질 수 있는 은혜의 축복을 받습니다. แล้วพระเจ้าทรงไว้พระพรให้เรามีนิมิตมีอนาคต 내일을 책임져 주시는 하나님의 크신 은혜와 복을 받게 되어집니다. แล้วพระเจ้าทรงไว้พระพรให้ข้าพเราทั้งหลายก็ติดสนิทอยู่กับพระเจ้าได้ 이 약속된 하나님의 귀하신 은혜가 주님의 만져주심을 체험하고 이 은혜의 복을 받는 우리 사교의 성도들이 되시기를 주님의 이름으로 ขอ 축원합니다. ให้พระสัญญาของพระองค์นี้เหล่านี้ทรงสถิตอยู่กับพี่น้องท่านทั้งหลายแล้วขอให้สมาชิกเราทุกท่านก็มีแต่ความสุขก็ได้รับพระพรของพระองค์ทุกวันทุกเวลาครับ 기도하겠습니다. ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน 전능하신 하나님 은혜를 감사함을 드립니다. ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดขอบคุณพระองค์ 이제 3개월 동안 거하면서 시간마다 말씀을 증거할 수 있도록 은혜를 베풀어 주심을 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ก็มาอยู่สาแก้วเป็นเวลา3 เดือนแล้วก็ทุกวันอาทิตย์ก็ได้เทศกับสมาชิกเราทุกท่าน 오늘 특별히 내 마음 만져 주소서라고 하는 말씀을 주셨사오니 우리 모든 성도들이 말씀을 통해서 마음의 만져주심을 체험할 수 있는 축복이 있게 ข 하옵소서. อบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ในวันนี้ที่ทรงประทานให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระองค์ทรงไว้พระพรให้พระองค์ทรงสัมผัสจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย 그래서 세상을 두려워하지 않는 하나님의 은혜의 복을 받게 เพราะ 하옵소서. ฉะนั้นขอพระองค์ทรงนำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ต้องกลัวโลกนี้ 내일의 비전과 꿈을 가지는 은혜의 복을 받게 ขอ 하옵소서. ให้มีนิมิตที่มาจากพระองค์ขอให้มีอนาคตเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า 내일을 책임져 주시는 은혜의 체험을 할 수 있도록 축복하여 ขอ 주옵소서. ทรงไว้พระพรให้ข้าพระองค์ทั้งหลายติดกับพระองค์ไปเรื่อย 사교에 속한 모든 성도들이 하나님의 은혜를 체험하고 하나님의 살아계심을 드러낼 수 있도록 쌍손들어 ๆขอพระ 축복하옵소서. องค์ทรงไว้พรและทรงนำให้สมาชิกเราทุกท่านไม่เว้นสักคนหนึ่งได้รับพระพรของพระองค์ 가정마다 구원의 감격이 넘칠 수 있도록 แต่ละ 축복하옵소서. ครอบครัวขอให้ความรอดของพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพวกท่าน 가정마다 생업의 복을 더하여 ขอ 주옵소서. พระองค์ทรงไว้พระพรทางอาชีพ 가정마다 경영하는 모든 사업과 영농사업에 우리 하나님 쌍손들어 ขอ 축복하옵소서. พระองค์ทรงนำทางชีวิตสมาชิกเราทุกท่านให้ติดตามพระองค์ไป 이들의 삶을 통해서 사교회가 날과 부흥함을 드러낼 수 있도록 และขอ 축복하옵소서. พระองค์ทรงไว้พระพรให้คริสตจักรสันติภาพสาแก้วแห่งนี้ก็ฟื้นฟูเรื่อย 주의 종들에게 크신 은혜와 능력을 부어 주셔서 마지막 시대의 사명을 잘 감당할 수 있는 은혜가 임하게 ๆขอพระ 하옵소서. องค์ทรงเจิมผู้นำคริสตจักรด้วยให้ก็ปรงนิบัติคริสตจักรก็ยังสัตย์ซื่อ 복음의 역사를 해서 하나님의 영광을 드러낼 수 있도록 축복하여 ขอ 주옵소서. พระองค์ทรงไว้พระพรและทรงใช้ทางคริสตจักรสันติภาพสาแก้วแห่งนี้และสมาชิกเราทุกท่านให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ในจังหวัดสาแก้วในประเทศไทยนี้ 사교회 교회를 통해서 사교회 지역과 태국 땅을 복음화시킬 수 있는 능력을 부어 ขอ 주옵소서. พระองค์ทรงเพิ่มเติมพระคุณของพระองค์และฤทธิ์อำนาจของพระองค์ให้กับคริสตจักรสันติภาพสาแก้วเพื่อจะสำเร็จพันธกิจของพระเจ้า 하나님의 영광이 가득하게 ขอ 하옵소서. ให้พระสิริของพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราทั้งหลาย 예수님의 이름으로 축복하며 อธิษฐาน 기도하옵나이다. ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน 아멘.